ในเอพิโซดนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางจากชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ไปนิวออร์ลีนส์รัฐหลุยเซียนาด้วยรถไฟ Amtrak ขบวน City of New Orleans ในห้องพักส่วนตัวแบบรูมเมทซึ่งจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ 19 ชั่วโมง 30 นาทีโดยผมก็จะพาไปดูบรรยากาศภายในรถไฟและวิวสองข้างทางตลอดการเดินทางครับจากที่ไปเดินเที่ยวชิคาโกมาครึ่งวันตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่ Union Station แล้วครับเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปในสถานีที่ฝั่ง Canal Street เพื่อลงไปที่ Great Hall พอเดินลงมาแล้วก็จะพบกับความหรูหราอลังการของ Union Station ครับ Union Station ก็เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 1925 โดยใช้เวลาสร้างถึง 10 ปี เป็นผลงานการออกแบบส่วนหนึ่งของ Daniel Burnham สถาปนิกชื่อดังผู้วางผังเมืองชิคาโกครับสำหรับ The Great Hall ก็เป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่กว่า 20,000 ตารางฟุต จุดเด่นก็คือเพดานกระจกสกายไลท์ทรงโค้งที่สูงถึง 115 ฟุตเลยครับโดยวันนี้ผมเดินทางในห้องส่วนตัวแบบรูมเมทก็จะมีสิทธิ์เข้าใช้บริการ Metropolitan Loungeภายในเลาจ์ก็จะมีขนมผลไม้และก็เครื่องดื่มให้บริการรถไฟขบวน City of New Orleans ก็จะมีให้บริการทุกวันโดยจะออกจาก Union Station ที่ชิคาโกในเวลา 20:05 น.ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกให้ไปสแตนด์บายเพื่อขึ้นรถไฟแล้วครับผู้โดยสารตู้นอนก็จะมีที่นั่งคอยก่อนที่จะเปิดประตูให้เดินเข้าไปบริเวณชานชาลาขบวนที่เห็นอยู่ทางด้านขวาก็คือขบวนรถไฟ City of New Orleans ที่ผมจะเดินทางในคืนนี้ซึ่งรถไฟขบวนนี้ก็จะถูกลากด้วยหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า Siemens Charger ALC 42ซึ่งเป็นหัวรถจักรที่ Amtrak ซื้อมาใหม่แต่ปัจจุบัน Amtrak ก็ยังคงใช้หัวรถจักร GE Genesis เป็นหลักครับสำหรับตู้โดยสารของรถไฟขบวนนี้ก็จะเป็นตู้โดยสาร2ชั้นหรือ Double Decker ที่เรียกว่า Superlinerซึ่งจะให้บริการสำหรับขบวนรถที่วิ่งไปทางฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นซีแอตเทิลซานฟรานซิสโกลอสแอนเจลิสหรือจะวิ่งลงใต้ไปนิวออร์ลีนส์แบบขบวนนี้ครับส่วนขบวนที่อยู่ทางด้านซ้ายก็จะเป็นตู้โดยสารแบบชั้นเดียวหรือวิวไลเนอร์ซึ่งจะให้บริการในขบวนรถที่วิ่งไปทางฝั่งอีสต์โคสต์อย่างเช่นนิวยอร์กหรือฟลอริดาครับภาพในวิดีโอที่เห็นมันก็จะมีควันสีขาวๆเบลอๆหน่อยซึ่งมันก็เป็นควันไอเสียของเครื่องยนต์ดีเซลครับสำหรับห้องพักของผมในวันนี้ก็จะเป็นห้องรูมเมทหมายเลข2เดี๋ยวพาชมในห้องกันครับในห้องก็จะมีที่นั่งหุ้มหนังขนาดใหญ่2ตัวหันหน้าเข้าหากันเพราะว่าห้องนี้ก็สามารถนอนได้ถึง2คนครับที่มุมนี้ก็จะมีราวแขวนเสื้อแล้วก็มีที่วางผ้าขนหนูอยู่ด้านบนส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีกระจกบานยาวมีบันไดที่ปีนขึ้นเตียงบนด้านล่างก็จะเป็นถังขยะด้านบนของที่นั่งก็จะเป็นเตียงที่สามารถพับลงมาเป็นเตียงบนได้บนเพดานก็จะมีช่องแอร์มีไฟสำหรับเตียงบนแล้วก็ไฟเพดานตรงช่องแอร์ก็สามารถปรับแรงลมได้เท่านั้นครับบริเวณด้านข้างของที่นั่งก็จะมีไฟอ่านหนังสือสวิตช์ไฟและปุ่มเรียกพนักงานส่วนที่นั่งอีกฝั่งก็จะมีไฟอ่านหนังสือสวิตช์ควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ปลั๊กไฟ1ช่อง
แต่ละห้องก็จะมีประตูและกลอนที่สามารถล็อกจากด้านในได้เท่านั้นมีม่านปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวตรงกลางระหว่างที่นั่งก็จะมีโต๊ะที่สามารถดึงออกมาได้โดยตรงกลางก็จะมีตารางหมากรุกอยู่เอกสารที่วางไว้ก็จะมีคู่มือความปลอดภัยและเมนูของอาหารที่ให้บริการบนรถไฟขบวนนี้ซึ่งจะเป็นแบบ flexible dining หรือเอาง่ายๆก็คืออาหารไมโครเวฟนั่นเองครับภายในห้องก็จะมีขวดน้ำวางไว้ให้2ขวดก็สามารถไปหยิบน้ำเพิ่มได้ที่มุมกาแฟกระจกภายในตู้นอนก็สามารถใช้เป็นทางออกฉุกเฉินได้ด้วยการดึงยางขอบกระจกแล้วก็ยกกระจกขึ้นครับตอนนี้รถไฟก็ออกจากสถานีชิคาโกยูเนียนสเตชันแล้วครับออกเวลา 20:05 น.ตรงเวลารถไฟก็มาจอดที่สถานีโฮมวูดซึ่งก็ยังอยู่ในรัฐอิลลินอยส์โดยตอนนี้ก็เป็นเวลาที่พนักงานเอาอาหารข้ามมาเสิร์ฟพอดีครับสำหรับการทานอาหารก็สามารถทานได้ในห้องแบบรูมเซอร์วิสหรือจะไปทานที่ไดนิ่งคาร์ก็ได้ครับสำหรับอาหารมื้อแรกของผมในคืนนี้ก็จะเป็นสเต็กปลาแซลมอนเสิร์ฟคู่กับข้าวพร้อมกับสลัดขนมปังบัตเตอร์เค้กแล้วก็เครื่องดื่มถ้าพร้อมจะนอนเมื่อไหร่ก็สามารถเรียกพนักงานให้มาจัดที่นอนได้โดยเขาก็จะแปลงจากที่นั่งให้เป็นที่นอนแบบนี้ครับก่อนจะนอนผมก็จะมาอาบน้ำก่อนก็เลยพามาดูว่าภายในห้องอาบน้ำเป็นยังไงถุงนี้ก็สำหรับใส่ผ้าขนหนูใช้แล้วภายในห้องอาบน้ำก็จะมีสบู่แชมพูเตรียมไว้ให้ครับสำหรับการอาบน้ำผมก็แนะนำว่าให้อาบน้ำตอนที่รถไฟจอดอยู่ที่สถานีนานๆหรือตอนที่รถไฟหลีกขบวนสินค้าครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ22:30แล้วซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองแชมเปญทางตอนกลางของรัฐอิลลินอยส์เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นซึ่งรถไฟก็กำลังจะถึงสถานีเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วครับ Or grab a smoke, you may do so here in Memphis. We will have a lot of people making use of the platform. If you'd like to smoke, please step into the parking area. Thank you for traveling with us. Invite you back to travel with us anytime that you can. Memphis, Tennessee, our next station stop here in just a few minutes. Thank you. Good morning. มาถึงสถานีเมมฟิสรัฐเทนเนสซีแล้วครับสถานีนี้ก็จะมีผู้โดยสารขึ้นลงจากขบวนรถค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นสถานีที่จอดนานพอสมควรเลยครับตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าพอดีผมก็มาทานอาหารเช้าที่ไดนิ่งคาร์ครับอาหารเช้าในวันนี้ผมก็เลือกเป็นแอปเปิลเครปก็ทานอาหารเช้าคู่กับวิวของเมืองเมมฟิสเมืองแห่งดนตรีบลูส์และล็อกแอนด์โรลมองออกไปก็เป็นอพาร์ตเมนต์ครับพอนึกถึงตอนที่เรียนหนังสืออยู่อเมริกาอพาร์ตเมนต์ผมก็จะประมาณนี้เลยครับทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เดินไปนั่งเล่นที่ลาวจ์คาร์
ตอนเช้าก็ยังไม่ค่อยมีคนครับพาเดินไปที่โค้ชคาร์หรือตู้โดยสารแบบที่นั่งเล็กรูมกว้างมากๆครับที่นั่งก็สามารถปรับเอนได้กระเป๋าสัมภาระก็สามารถเก็บไว้บนช่องเหนือศีรษะหรือที่แร็คด้านล่างก็ได้ครับแต่ละที่นั่งก็จะมีโต๊ะหน้าที่นั่งที่สามารถเลื่อนเข้าออกได้ตรงด้านข้างหน้าต่างก็จะมีปลั๊กไฟอยู่2รูครับส่วนข้างๆก็จะเป็นที่สำหรับปรับพนักพิงตอนนี้รถไฟก็กำลังวิ่งผ่านฮอนเลคที่เมืองเลคคอร์โมแรนต์ในรัฐมิสซิสซิปปีระหว่างทางตลอดวันนี้รถไฟก็จะวิ่งผ่านวิวหลายๆแบบตั้งแต่วิวทะเลสาบวิวป่าหรือจะเป็นไร่หรือฟาร์มของชาวบ้านครับแปลงทำการเกษตรของที่นี่เขาก็จะกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยครับช่วงสายๆก็แวะมาที่มุมกาแฟซึ่งจะมีอยู่ในตู้โดยสารตู้นอนทุกตู้ครับส่วนน้ำดื่มเขาก็จะวางไว้ให้ข้างบนนี้เดินต่อไปฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารแบบเบดรูมตู้ถัดไปก็จะเป็นไดนิ่งคาร์ถัดไปก็จะเป็น Lounge Car ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้โดยสารมานั่งกันเยอะแล้วครับด้านล่างของ Lounge Car ก็จะเป็นคาเฟ่ขายเครื่องดื่มและสแน็คกลับขึ้นมาที่ด้านบนของ Lounge Car ฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นมานั่งชมวิวส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้ครับตอนนี้รถไฟก็มาถึงยาซูซิตี้รัฐมิสซิสซิปปีก็จะเห็นหอแท้งน้ำซึ่งก็น่าจะใช้สำหรับรถจักรไอ้น้ำในสมัยก่อนออกเดินทางกันต่อครับวิวระหว่างทางก็จะมีหลายแบบวิวกองขยะก็ยังมีเลยครับสำหรับใครที่ชอบการเดินทางพักผ่อนแบบชิลๆการเดินทางด้วยรถไฟแบบนี้ก็เหมาะเลยครับไม่เร่งรีบ
เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่ห้องแล้วครับสำหรับประตูมันก็จะเป็นประตูอัตโนมัติที่สามารถใช้มือกดหรือจะใช้เท้ากดก็ได้ตอนนี้ก็เดินมาถึงตู้ที่เขียนว่า Transition Sleeper ซึ่งตู้โดยสารนี้ก็มักจะใช้เป็นห้องพักสำหรับเจ้าหน้าที่รถไฟครับกลับมาที่ตู้โดยสารของผมครับเดี๋ยวจะพาเดินลงไปด้านล่างข้างล่างก็จะมีที่วางกระเป๋าสัมภาระแล้วก็จะมีรูมเมทอีก4ห้องมีห้องสำหรับผู้พิการและห้องสำหรับครอบครัวหรือ Family Room ตรงนี้ก็คือประตูเข้าออกทั้ง2ด้านส่วนฝั่งนี้ก็จะมีห้องส้วม3ห้องและห้องอาบน้ำ1ห้องสำหรับชั้นบนจะมีห้องส้วมแค่ห้องเดียวครับห้องนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำที่พามาดูเมื่อคืนนี้แล้วส่วนนี้ก็คือห้องส้วมซึ่งหน้าตาก็จะคล้ายๆกับห้องส้วมบนเครื่องบินครับส่วนตรงนี้ก็คือป้ายเนมเพลทตู้โดยสารนี้ก็ผลิตโดยบริษัท Bombardier ซึ่งเป็นบริษัทของแคนาดาครับแต่ก็มีการผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11:30 น.รถไฟก็มาถึงเมืองแจ็คสันเมืองหลวงของรัฐมิสซิสซิปปีเวลานึกถึงสภาพบ้านเมืองในสหรัฐอเมริกาหลายๆคนอาจจะนึกถึงบ้านสวยๆใน LA หรือซานฟรานหรือจะเป็นตึกสูงๆในนิวยอร์กแต่จริงๆแล้วเมืองเล็กๆในสหรัฐอเมริกาก็จะมีสภาพประมาณแบบนี้ครับที่เห็นอยู่ไกลๆก็คือย่านดาวน์ทาวน์ของแจ็คสันมิสซิสซิปปีตึกที่เห็นเป็นแท่งอยู่ตรงนั้นก็คือตึก Standard Life ซึ่งเป็นตึกสไตล์อาร์ตเดโคและสูงเป็นอันดับที่4ของเมืองตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วครับอาหารเที่ยงของผมในวันนี้ก็เป็นบีฟเบอร์เกอร์เสิร์ฟคู่กับมันฝรั่งทอดตอนนี้รถไฟก็มาถึงเมืองบรูคเฮเว่นรัฐมิสซิสซิปปีเวลานั่งรถไฟเที่ยวก็จะมีโอกาสได้เห็นอาคารบ้านเรือนของเมืองต่างๆซึ่งก็จะมีสไตล์รูปลักษณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละเมืองครับหรืออาจจะได้เห็นอาคารเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างซึ่งก็บ่งบอกได้ถึงอดีตที่เคยรุ่งเรืองของเมืองต่างๆตอนนี้2ข้างทางก็เป็นป่าครับซึ่งถัดจากรัฐมิสซิสซิปปีรถไฟก็จะเข้าสู่รัฐลุยเซียนาตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นภูมิประเทศของรัฐลุยเซียนาที่จะเป็นหนองน้ำช่วงก่อนจะเข้านิวออร์ลีนส์ก็จะผ่านพื้นที่ชุ่มน้ำและหนองน้ำต่างๆหรือเบยูที่เป็นเอกลักษณ์ของรัฐลุยเซียนาโดยในรัฐลุยเซียนาก็จะเต็มไปด้วยเบยูที่มักพบในที่ราบลุ่มทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาโดยมีลักษณะเป็นลำธารที่ไหลเอื่อยมากหรือเป็นหนองน้ำหรือทะเลสาบน้ำกร่อยที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำมักมีน้ำตื้นและเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือเลคพอนชาเทรนเป็นอ่าวเอสทัวรีน้ำก่อยขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐลุยเซียนามีพื้นที่กว้างถึง630ตารางไมล์หรือ 1,600 ตารางกิโลเมตร
ถือเป็นแหล่งน้ำในแผ่นดินที่ใหญ่ที่สุดของรัฐลุยเซียนาแม้คนท้องถิ่นจะเรียกว่าทะเลสาบแต่ในทางวิทยาศาสตร์อันนี้คืออ่าวเอสโทรีเพราะมีทางเปิดแคบๆเชื่อมต่อกับอ่าวเม็กซิโกทำให้น้ำจืดและน้ำเค็มมาผสมกันครับรถไฟก็จะวิ่งเลาะริมเลคพอนชาเทรนไปตลอดทางจนถึงนิวออร์ลีนส์ครับตรงกลางของเลคพอนชาเทรนก็จะมีเลคพอนชาเทรนคอสเวย์ซึ่งเป็นสะพานคู่ขนานที่ยาวที่สุดในโลกที่ทอดข้ามผ่านผืนน้ำอย่างต่อเนื่องโดยมีความยาวรวมถึง 24 ไมล์หรือ 38.4 กิโลเมตรแต่สะพานที่เห็นรถวิ่งอยู่นี้จะเป็นอินเตอร์สเตทหมายเลข 10 ไม่ใช่เลคพอนชาเทรนคอสเวย์นะครับเนื่องจากเมืองนิวออร์ลีนส์ก็ห้อมล้อมด้วยหนองน้ำฉะนั้นถนนต่างๆที่เข้าสู่นิวออร์ลีนส์ก็จะต้องเป็นสะพานแบบนี้ครับตอนนี้รถไฟก็กำลังวิ่งผ่านลุยส์อาร์มสตรองอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตซึ่งเป็นสนามบินหลักของเมืองนิวออร์ลีนส์ตอนนี้รถไฟก็เข้ามาถึงในเมืองนิวออร์ลีนส์แล้วครับก็จะเห็นซูเปอร์โดมซึ่งเป็นอินดอร์สเตเดียมขนาดใหญ่ที่นี่ก็เคยถูกใช้เป็นศูนย์พักพิงของผู้ประสบภัยเฮอริเคนแคทรีนาที่ทำให้น้ำท่วมเมืองนิวออร์ลีนส์อยู่เป็นเดือนรถไฟก็กำลังเข้าสู่สถานี Union Passenger Terminal ก็เป็นการสิ้นสุดการเดินทางกับขบวนรถไฟ City of New Orleans วันนี้รถไฟมาถึง New Orleans ในเวลา 15:19 นาทีซึ่งเร็วกว่ากำหนดการที่จะต้องมาถึงในเวลา 15:47 นาทีเดี๋ยวเดินเข้าไปในอาคารสถานีกันเลยครับนี่ก็คือหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า Siemens Charger หมายเลข 328 ที่พาผมมาถึงนิวออร์ลีนส์ในวันนี้
ด้านในของอาคารสถานีก็ให้บรรยากาศที่คลาสสิกย้อนยุคครับก่อนที่จะเดินจากสถานีไปโรงแรมผมก็ขอเปิดกระเป๋าเพื่อเก็บของเข้ากระเป๋าก่อนครับเพราะว่าในช่วงที่อยู่บนขบวนรถจะต้องเอาของที่จำเป็นต่างๆออกจากกระเป๋าใหญ่มาใส่กระเป๋าใบเล็กๆไว้ก่อนเอาน้ำบนรถไฟมาเผื่อไว้ขวดหนึ่งด้วยครับจากสถานี Union Passenger Terminal ก็สามารถเดินเข้าเมืองไปได้เลยครับเพราะว่าสถานีอยู่กลางเมืองเลยโดยที่นี่ก็ยังเป็นสถานีของรถบัส Greyhound ด้วยนี่ก็เป็นด้านหน้าของอาคารสถานีครับเดินมาประมาณ10นาทีก็เห็นโรงแรมของผมอยู่ด้านหน้าแล้วครับในทริปนี้ผมก็จะอยู่นิวออร์ลีนส์ถึง6คืนโดยผมก็จะพักที่โรงแรม Element Hotel by Westin ครับในตอนต่อไปผมก็จะพาทุกคนเที่ยวไฮไลท์ต่างๆของนิวออร์ลีนส์แล้วในตอนต่อๆไปผมก็จะมีพาออกนอกเมืองไปด้วยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนต่อไปของผมด้วยนะครับ